ก็อาจจะมีบางทีที่พี่ดูวุ่นวายอาจดูคล้ายสนใจไม่เป็นก็อาจจะมีบางทีที่ตัวน้องคงเห็นพี่วางเว้นจากการเอาใจไม่ค่อยซึ้งค่อยหวานก้มหน้าทำแต่งงานออกอาการบ้างานเกินไปก็จะมีบางทีที่พี่ดูสนใจมอบดอกไม้ในวันสำคัญอย่าโกรธเคืองเรื่องเหล่านั้นเธอเท่านั้นที่สำคัญ